กลับมาพบกับ Kiss Cooking ค่ะ วันนี้มีเมนูขนมหวานของโปรดของเด็กๆมาฝากไปดูวิธีทำช็อกบอลกันเลย เราจะเริ่มจากละลายช็อกโกแลตเตรียมเอาไว้นะคะ จากนั้นก็มาบดบัตเตอร์เค้กให้ละเอียดเมื่อบัตเตอร์เค้กของเราละเอียดดีแล้วนะคะก็นำช็อกโกแลตที่ละลายเอาไว้นะคะใส่ลงไปค่ะคลุกให้ช็อกโกแลตและบัตเตอร์เค้กเข้ากันจนกระทั่งมีเนื้อเหนียวสามารถปั้นเป็นก้อนได้ทีนี้ก็ลงมือปั้นเป็นก้อนกลมๆได้เลยค่ะพอปั้นเสร็จแล้วนะคะก็นำไปชุบช็อกโกแลตตกแต่งอีกนิดนะคะด้วยเกล็ดน้ำตาลตามชอบเลยค่ะแค่นี้ก็พร้อมอร่อยแล้วติดตามเมนูง่ายๆสไตล์เด็กเข้าครัวนะคะกับ Kiss Cooking กด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ